วัสดีครับครับวันนี้มาเที่ยวที่หาดประยุทธ์จังหวัดระยองนะครับทีมงานเพชรสารัตครับมากันหลายคนครับผมแต่งตัวไม่แมทกับทะเลเลยนะครับผมสวัสดีครับพวกเราทีมงานเพชรสารัตนะครับวันนี้มาเที่ยวทะเลนะครับต้องขอบคุณพี่เพชรสารัตมากๆครับที่พามาครับมานะฮะนะครับนี่พี่ต้อมนะครับครับผมดูหัวมันครับเป็นไงพี่ต้อมมาเที่ยวไหนครับต้อมครับผมอันนี้ก็อยู่ที่หาดพยูนนะครับครับผมหาดพยูนจังหวัดระยองนะครับแค่นว่าครับจังหวัดระยองนะครับมากับทีมงานนะครับพร้อมกับพี่เด่นสารัตนะครับตอนเย็นเจอที่ไหนครับตอนเย็นเจอกันที่เครือสหพัฒน์แน่นอนครับคืนนี้เดี๋ยวพี่เพชรมอบความสุขให้เช่นเดิมเช่นเคยครับผมเมื่อคืนก็จัดหนักมาแล้วครับที่บวกแดงพี่บินครับบวกแดงครับบวกแดงครับผมเมื่อคืนครับทีมงานครับผมวันนี้ล้อเลียนคุยครับผมเมื่อคืนบ่ายไม่ได้เลยครับไม่รู้จะชวนใครบ่ายทะเลนะครับนี่จะฆ่าตัวตายนะครับอกหักครับอกหักนี่แหละครับโอ้โหกล้องได้เลยนะวันนี้เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดระยองที่นะครับก็เดี๋ยวจะมาทานอาหารทะเลกันที่ร้านลอกอนะฮะถ้าใครมานะฮะอันนี้หาดแม่พยูนแม่ลินหาดแม่ลินนะครับจะมีร้านอาหารอร่อยมากร้านลอกอนะฮะเคยทานร้านอาหารร้านนี้มาเกือบจะ10 ปีแล้วนะฮะถ้ามาระยองก็ต้องมาทานร้านนี้นะฮะอร่อยมากๆจะเล่นน้ำทะเลให้ดูนะครับเอาเพื่อนเส้นผิดสนุกมากนะครับถ้าใครมาที่ระยองนะอย่าลืมนะมาที่นี่นะครับหาดแม่ลินนะครับร้านอาหารอร่อยนะมีตำทุกอย่างครับนี่เราจะไปลองกินตำสหพัฒน์นะครับที่แหลมฉบังนะฮะเมื่อคืนสุดยอดมากนะครับที่บ่อวินนะครับแล้วก็วันที่27นะครับเพื่อนๆที่อยู่แถวๆคลองตันหรือว่าที่กรุงเทพมหานครนะจ๊ะไปเจอกับพวกเราได้นะฮะที่ตะวันแดงคลองตันเดอร์นะฮะสนุกแน่นอนเลยนะฮะพร้อมกับรับฟังสัมภาษณ์สดวันที่26ครับผม26ครับที่แบงจีเรดิโอนะครับเป็นคลื่นสถานีวิทยุของครูสลาคุณวุฒินะฮะเชิญเพชรสารัตแล้วก็ทีมงานไปสัมภาษณ์ที่นั่นนะครับก็รับฟังได้นะครับแล้วก็อาจจะมีมิสแอนด์นิดกับแฟนคลับนิดนึงที่แฟชั่นไอแลนด์นะฮะจะมีการไปทานข้าวทานขนมอะไรกันนะฮะที่แฟชั่นไอแลนด์ก็ติดตามได้นะฮะ
สำหรับทริปในการเดินทางทริปนี้นะฮะมันมากแล้วก็วันที่ 30นะจ๊ะแฟนๆที่อยู่สปป.ลาวเวียงจันทร์นะฮะเจอกับพวกเราได้ที่สวนวัฒนธรรมนะครับวันที่ 30นะฮะแล้วก็วันที่เอาวันที่ 9 ครับวันที่ 9 เจอกันที่ร้านนี้ที่กลางเมืองเวียงจันทร์เลยนะครับเราได้นะจ๊ะวันนี้เดี๋ยวจะไปทานข้าวก่อนนะฮะ